อยากหาปลาขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อสัมผัสพละกำลังของราชาแห่งท้องทะเลด้วยตัวผมเองนะครับ right here yes he's tight ทูน่าเป็นสัตว์ที่ฉลาดนะ สุดๆพี่ไม่น่าเชื่อจะมีสัตว์ทะเลที่จะมีพละกำลังแบบนี้อย่างทูน่าประมงของอเมริกาบางทีเกี่ยวผ้าเกี่ยวพุงขึ้นมากับตัวละล้านไม่เหลือตัวละแสนเลยนะ5 นาทีที่ทูน่ามันเริ่มขึ้นไตบอกว่ากูรอทั้งวันเพื่อโอกาสนี้ทำระยะให้ได้พลาดคือพลาดไม่ใช่โอเคWow, look at this power! What?เชฟแฟรนดี้เป็นรุ่นพี่ชายที่ผมเรียกว่ารักและเคารพแล้วก็สู่ฮกมากๆเพราะว่าพี่โคตรเก่งในเรื่องของผมว่าแนวหน้าประเทศไทยอะเรื่องโอมากาเสะนะครับยังไงพี่คร่าวๆหน่อยได้ไหมประวัติออริจินสตอรี่พี่อะความเป็นมาเป็นไปพี่มาเป็นเชฟทำอาหารเรียกว่าหัวก็เกือบหมื่นหัวเป็นหมื่นด้วยซ้ำได้ยังไงครับก็อาจจะคุกคีกับครัวมาตั้งแต่เด็กมั้งครับคือที่บ้านคุณพ่อก็ทำโรงแรมคุณแม่ก็อยู่ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตั้งแต่เด็กเลยก็คือคุกคีอยู่กับวงการนี้มาตลอดก็เลยมันคงฝังใจว่าโตไปเราคงอยากทำอาหารมั้งก็รู้ตัวอีกทีก็คือทำอาหารแล้วอยู่ในครัวแล้วแต่พี่ไปเริ่มที่อเมริกานี่ไงผมไม่ได้บอกอยู่ว่าผมคุ้นว่าครั้งแรกที่ผมได้ยินชื่อพี่อะว่าคนนี้เพิ่งกลับมาจากอเมริกามันไปมาอะไรเงี้ยตอนเด็กเกเรแบบเริ่มเกเรเริ่มไม่เรียนเริ่มแบบมีเพื่อนไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยส่งมาอยู่กับแม่ที่อเมริกาตอนนั้นแม่ทำร้านอาหารพอดีแล้วก็คือถ้าเกิดอยากมีเงินใช้ฟุ่มเฟือยอยากซื้อของอะไรส่วนตัวก็ต้องทำงานระบบที่แม่เราเลี้ยงมาก็เลยเลือกงานไหนดีก็เลือกทำงานร้านอาหารดีกว่าหลังจากนั้นพี่ก็ไม่เคยออกจากร้านอาหารเลยเข้ากันไม่ออกเลยเข้าแล้วไม่ออกเลยก็รักในการทำเรียกว่าอาร์ตส่วนนี้ด้วยครับซึ่งตอนแรกคุณแม่เปิดเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าครับหรือไทยญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเลยก็ตรงสายเลยใช่แล้วก็ทำงานในร้านของคุณแม่มาตลอดนิดเดียวตอนนั้นเรียนด้วยแต่ว่าตอนนั้นก็เรียน culinary ก็คือเรียนทำอาหารก็ตรงสายไม่ได้เอาให้จบอะไรครับแต่ช่วงนั้นก็ทำงานโรงแรมด้วยคือเอาง่ายอยากรู้อะไรอยากรู้แขนงไหนเราก็จะเอาตัวไปอยู่ในตรงนั้นจนเวียนมาญี่ปุ่นเมื่อตอน22มั้งครับถึงจะได้มาคุกคีกับญี่ปุ่นจริงๆอันนี้คือแคลิฟอร์เนียDC ครับ DC เริ่มที่ฝั่ง DC นิวยอร์กแล้วก็ไปจบที่แคลิฟอร์เนียกว่าได้จับทูน่าก็มีปีนึงครับก็ควรจับไหมพี่เพราะว่ามูลค่าของเนื้อเนี่ยพลาดขึ้นมาเนี่ยเขาไม่เอาตายเลยเหรอคลิปเดียวเนี่ยพลาดนิดเดียวถ้าเกิดไปพลาดโดนคล้องพลาดโดนอะไรเนี่ยอย่างทูน่าประมงของอเมริกาที่เขาชอบเกี่ยวขึ้นมาครับบางทีคือเขาต้องเกี่ยวตรงนี้ถูกไหมบางทีเกี่ยวผ้าเกี่ยวพุงขึ้นมาจากตัวละล้านไม่เหลือตัวละแสนเลยนะใช่ไหมการถนอมการใช้มันต่างกันแบบมันไม่ได้เสียแค่วงเนี้ยแม่งลามเสียแบบวงกว้างมากและคือส่วนที่ไพรซ์ที่สุดในเช้าวันนี้นะครับน้ำกำลังแรงขึ้นเรื่อยๆสภาพอากาศแบบนี้เป็นที่โปรดปรานของตระกูลฮอนมาโกะมากๆวันนี้มีโอกาสสูงที่ฝูงไคจูจะทำการล่าเหยื่อตรงผิวน้ำผมต้องทำตามเป้าหมายพิชิตฮอนมาโกะด้วยเทคนิคท็อปวอเตอร์ให้ได้
Okay, right out here at 1 o'clock. Go ahead. Oh, God. You guys are killing me today, huh? What's going on? So when you're here, if you get bit, you can set the hook. If you're out here, can't set the hook. Oh, crashing again right over there. Okay, watch this pot. I got a pot coming here. I gotta move. Wind's starting to lay out of it. Guys, to the right of that orange pot over there, please. Thumb, gotta be a lot of pots around here. Thank you, buddy. Right here, cast to the right of that pot right now, Thumb. They're right over there. Yeah, cross real quick. Cross. No, this fine. Nah, go ahead, he's cleared you. Under that line in the wind, Thumb. You gotta close that. Oh, on the door. back there, see? Oh, pretty close to the pot here. Okay, watch this pot. We got a pot up there. Okay. Those are much bigger fish. And more than just one. But no way I could have ever got to that. Oh, crashing. Those are bigger fish. Get them in. Fast as you can, reel it in. Then have a seat. Sit down right on the seat. They're all ready now. Quick feed. Not seeing him anymore.
Stand by, stand by, stand by. Do not cast. Gotta hang on, guys. It's gonna be fast paced. I can't see. You can't stay. I can't see. I can't see. Right here in front of you. Right there. Right there. 12 o'clock. Right here. Oh, yes. Oh, come on, come on. Huge. Nah, those are. Oh, yeah! Yeah! We're tight. Sick hit. Sick. What a hit! You got that on film? GoPro. Hey, turn around, cast right here, 11 o'clock, right now, thumb. 10 o'clock, 9 o'clock, coming towards you, right out here. What a hit! That was so sick! What a hit, dude. ใหญ่นะพี่ Oh, they're falling back there. ไม่ถึงหรอก กี่นิ้วได้ครับ Mola! Mola, mola! Oh, in the back here. Cash. เอาจริงเหรอ มันมีคนดูอยู่นะ Am I really gonna go for this? การที่พี่ชูได้ปลาถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ อย่างน้อยวันนี้ปลาก็ยอมขึ้นมากินเหยื่อตรงผิวน้ำแต่ยังไงก็ตามสถานการณ์เมื่อกี้ทำให้ผมรู้สึกยิ่งกดดันมากยิ่งขึ้นไปอีกคือว่าผมตีเบ็ดทำระยะได้ไกลไม่พอ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ผมจะมีโอกาสได้แก้ตัวอีกไหมหนักไปกว่านั้นเมื่อพี่ชูได้ปลาขึ้นมาสถานการณ์เรียกร้องความสนใจของเรือลำอื่นๆตอนนี้มีเรืออีกลำหนึ่งมุ่งเข้ามาพร้อมมาแย่งตีเหยื่อเข้าฝูงทูน่าแข่งกับเราแต่ผมต้องพยายามไม่คิดมากและพยายามโฟกัสมองหาฝูงปลาและตีให้เข้าเป้าให้ได้ They're still right here. Right there. Right there. They're still right there. Right there where those birds are crashed. There it is. Right out. Oh, I can get the angle. Oh, right on them. Yes, he's tight. He's tight. Oh, man. Hey, hit it, Bird. Bird. แล้วต่อหน้าต่อตาครับกัปตันดอมก็มีปลากินเหยื่อของเขาจังๆเลย
แต่ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับตามสไตล์ผมเป็นคนบอกแกเองว่าผมจะไม่รับคันต่อจากแกเพราะเป้าหมายของผมคือตีท็อปวอเตอร์ได้ด้วยตัวเองดังนั้นตัวนี้ขอยกให้แกปิดเกมด้วยตัวแกเองเลยครับ There he is. There he goes. Can we tag this one? Depends on what he looks like when I get him up. Okay. We're gonna tag him. I have to get off the rod. Okay. You want me on it? I'll take it. จังหวะนี้นะครับกับตันดอมขอให้ผมรับคันต่อจริงๆเนื่องจากว่าเขาต้องรีบไปขับเรือแต่ไงก็ตามนะครับผมจะไม่นับว่าอันเนี้ยเป็นชัยชนะของผมแต่ความท้าทายครั้งนี้ผมต้องตีปลาได้ด้วยมือของผมเองเท่านั้น Oh, came off right at the end. Woo! ถึงแม้ไม่ใช่ชัยชนะที่ผมต้องการแต่นำซ้ำผมก็แพ้อยู่ดีเหตุการณ์นี้ทำให้ผมดาวน์มากๆเลยครับ Took a bite, but there, I'm on. I'm on. และในที่สุดผมก็โดนปราบเขาสักที แต่จะรีบดีใจไปไม่ได้ครับ เพราะนี่แค่จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ Yeah! ผมยังต้องเยิบปลาตัวนี้ และรับมือกับท่าไม้ตาย The Circle of Death ของเขา จนกว่าเขาจะเอาปลาขึ้นมาบนเรือได้ ทั้งหมดยังไม่นับเป็นชัยชนะ จนกว่าจะสำเร็จผมไม่สามารถพูดได้ ว่าผมพิชิตเขาด้วยมือของผมเอง Line on the boat. Listen, put it in here. Put it in here. Put it right there. There you go. Nice. Control him. Hold on. Bring back. Yep, lift. Ready's up. You want to kill him? Guess that's a yes. Open the valve. Woo! Oh, my back is killing me. Oh. Ah. Ah. Top water action, baby. So we're gonna bleed him out real nice. Go ahead and walk. So, butterfish, like I was explaining. Oh, right here. Go, go, Michelle, go, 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 go. All right, Tom, thank you. You got it, brother. Can I join in? Absolutely. I gotta get the. Yeah, just get the plug out here. Fine, Red tide! Yeah! แต้ม โอ้โหช็อตนี้พี่ชูโดนเข้าเต็มๆครับน่าจะใหญ่กว่าที่เขาได้ก่อนหน้านี้ แต่วัดไม่อยู่นะครับตะขอไม่ฝังปลาหลุดครับ โอ้เสียดายมากๆ ความฉลาดของเขาอ่ะคือบางทีอ่ะพอเรารั้งเขาไว้เยอะเขาสวนคราวนี้สายหย่อนเราต้องรีบปั่นให้ตึงเพราะถ้าเกิดปั่นไม่ตึงเนี่ยมันก็เบ็ดค่อยๆหลุด เบ็ดหลุด ใช่แล้วเขาจะมีท่าไม้ตายพี่ภาษานักตกปลาเรียกว่า circle of death
ก็คือบางทีเราตกปลาทูน่าด้วยกันเนี่ยเราต้องช่วยกันตี เพราะว่าเราอยากที่จะเพิ่มโอกาสที่ได้ปลาใช่ไหมครับ ครับ แต่สมมติพี่ติดปลาอยู่เนี่ยแล้วพี่ยังเอาไม่ขึ้น แล้วผมเอาตัวหนึ่งจะขึ้นน่ะพอเขาขึ้นมาแล้วเขาเริ่มเห็นคนน่ะเขาจะเอียงตัวมองแล้วว่ายฉลับด้านข้างอย่างเงี้ยเพื่อทำให้ตัวตื้อให้เรายกขึ้นยากขึ้น แล้วพอมันตื้อบังคับไม่ได้อะเขาม้วนอย่างเงี้ยมันรวบสายทั้งหมดมาพันกันอะระเบิดขาดเละตุ้มเป๊ะมันมา โห ตายกันหม ฉลา ด ดเนอะ การตามล่าคอนมากุโระด้วยการวัดกันปลาต่อคนแบบเน้นๆนะครับหรือว่าการใช้ไลท์แท็กเกิลนั่นเองก็ได้ทดลองทั้งสองแบบนะครับเราไม่ได้เจอปลาขนาดยักษ์แต่สำหรับผมเองเนี่ยในการตามล่าวัตถุดิบเราได้ตามหาปลาด้วยวิธีที่ผมว่ายากที่สุดละกับการที่จะพยายามเข้าใจธรรมชาติ วิ่งเรือเข้าหาเข้าระยะประชิดแล้วก็ตีเหยื่อก็ต้องพยายามสร้างพฤติกรรมให้เหมือนกับผู้เหยื่อที่เขาทาน แล้วก็ได้วัดพละกำลังกับปลาฮอนมากุโระด้วยตัวผมเองแล้วก็บอกเลยว่าสมคำล่ำลือครับถือว่าเป็นราชาแห่งท้องทะเลได้เลย ในทั้งแง่วัตถุดิบแล้วก็พละกำลังนะครับ ถือว่าเป็นปลาที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็คุณภาพเนื้อเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดาปลาขนาดที่ได้ไปวันนี้เนี่ยก็คือขนาดกำลังกินเลย ก็ได้แรงบันดาลใจเยอะครับคิดว่าน่าจะกลับไปรังสรรค์เมนูได้อีกมากมายถือว่าเป็นการตามหาเข้าใจรสชาติที่ถึงไม่ได้เจอยักษ์ใหญ่นะครับผมว่าก็ยังทิ้งเลยให้ผมค้นคว้าอีกณวันนี้เนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจเยอะละไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกัน แม้ผมจะได้ชัยชนะของผมในรูปแบบท็อปวอเตอร์ไปแล้ว ผมต้องยอมรับความจริงครับ ว่าถ้าเราจะเรียกว่าเป็นการพิชิตราชาฮอนมากุโระยักษ์ตัวที่ผมได้ยังมีขนาดที่เล็กเกินไป และเอาวิเคราะห์กันแล้วว่าฤดูนี้ปลาขนาดใหญ่ยังไม่กัดเหยื่อปลอมครับ ดังนั้นวันนี้เราจะทุบหม้อข้าวครับเลิกตกเกมท็อปวอเตอร์และเอาอุปกรณ์ชุดใหญ่มา โดยใช้วิธีตกเหยื่อสดเพื่อตามหาฮอนมากุโระขนาดยักษ์ที่มีขนาดหลายร้อยกิโลกรัมให้ได้ All right. Moving on. หลังจากพยายามอยู่นาน พวกเขาไม่สามารถหาปลาเหยื่อได้แม้แต่ตัวเดียวลำบากอะครับคราวเนี้ยเอาไงอะครับทีนี้จะแก้เกมยังไงดี ครับก็นะอยากได้ก็ไม่เจอตัวไอ้ตอนไม่อยากได้อะเพียบหาปลาเหยื่อไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวแก้ปัญหาด้วย ด้วยการขอพักพวกนะครับ เดี๋ยวไปขอลูกเหยื่อแทนแล้วกันไม่ภูมิใจแต่ก็เรามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่า ต้องมองการไกลไว้ก่อน ไปหาเหยื่อกันครับ จากเพื่อน โอเค thank you Oh, you are. You're gonna get some from Robbie, right? ขอบคุณครับ thank you thank you Look, is your boat all right? เราต้องหาผ้าเช็ดๆนิดนึงครับ
particularly want to fish here. So today we're gonna fight them out of the reel holder, yeah? There's just too many boats around So you stand up too risky. doing it the way they do in Canada. You'll get practice for Nova Scotia next year. ครับก็ตอนนี้ก็ปล่อยสายลอยไปแล้วนะครับก็ใช้เหยื่อเป็นปลาขนาดเล็กเรียกว่าปลาโพกี้นะครับก็ดอมไปขอจากเพื่อนมาให้นะครับก็จะเป็นเหยื่อประจำวันวันนี้เพราะเราหาบลูฟิชไม่ได้เลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยอุปกรณ์เนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นลอกผมชอบเรียกว่าลอกหม้อข้าวเพราะมันใหญ่แล้วก็ทรงพลังที่สุดนะครับอันนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่ลอกที่สามารถเอามายกวัดพละกำลังกับปลาตัวต่อตัวได้แต่วันนี้เราเสี่ยงไม่ได้เนื่องจากว่ามีเรือค่อนข้างเยอะนะครับเวลาอยู่ในระแวกที่มีเรือเยอะแบบนี้เนี่ยเราต้องใช้คันที่ปักอยู่กับเรือเพราะถ้าเกิดมันติดอยู่กับตัวผมเนี่ยอาจเกิดความอันตรายถ้าเกิดเราบังคับปลาไม่ได้แล้วก็ปลาพาเราเข้าไปใกล้ๆเรือลำอื่นนะครับมาก็ลุ้นกันดู Right now? Alright, cool. Okay, coming. เราเข้าไปแล้วพี่บอกแล้ว ได้แล้ว Hold the hook. Glad I reeled it in. Look at this. Feet on the line. Yeah, they do. Congrats that's a big fish I don't know. Nice shape. What's that, like 98? 95? 98? Pardon? Nothing yet Oh, there he is. Yeah, he's bigger. Look at that. that's a big fish Yeah, he's 100. He's fat though. Really good shape, dude. Really good. The one yesterday was nice. He's got. It was like 99, 454. Oh yeah, he's 100. Woo! big fish Yeah, he's thick in the tail, dude, huh? ดีใจกับพวกเขานะครับที่พิชิตราชาแห่งท้องทะเลขนาดยักษ์ที่แท้ทรูได้คอนมากุโรตัวนี้ต้องมีขนาดหลายร้อยกิโลกรัมแน่นอน that's like what 400 No, that's like a 600-pound fish. wow What do you think? About 6? About 6, right? พอเห็นปลาที่เรือของเพื่อนนะครับ Bigger, yeah. ใจแทบสลาย แต่อดเสียดายไม่ได้ ที่พวกเราเสียโอกาสเมื่อกี้ไป Go ahead. West. Hey, we're tight we're tight is he there Sorry? Another shark. tight Shark. shark ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็คลื่นลมเริ่มไม่สงบนะครับ ตามพยากรณ์อากาศเนี่ยลมจะมาแรงคืนนี้ก่อนที่จะไปเบาในช่วงพรุ่งนี้เช้ามืดนะครับฮะซึ่งก็ยังไม่เจอยักษ์ที่เราตามหานะครับ อย่างน้อยผมเรียกว่าแก้คำสาปของผมได้นั่นก็คือเมื่อ2 ปีก่อนมาแล้วไม่เจอปลาฮอนมากุโรสักตัวเดียวนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็ทำเต็มที่ ก็ถือว่าเนี่ยครับทำไมเขาเรียกว่าตกปลาแล้วไม่ใช่จับปลา
นะครับผมว่าเนี่ยมันเลยเป็นการตามหาวัตถุดิบที่แฟร์กับธรรมชาติ เพราะว่าเราไม่สามารถกำหนดได้เลย พยายามเต็มที่ยังไงเนี่ยถ้าธรรมชาติไม่ให้เรามาถ้าเทพเจ้าแห่งท้องทะเลไม่ให้เรามาเนี่ยเราก็ทำได้แต่ยอมรับความจริงให้เกียรตินะครับก็เหลือพรุ่งนี้แก้ตัวอีกวันเดียวนะครับพรุ่งนี้เราน่าจะขยับกลับไปเป็นไรท์แท็กโก้เป็นอุปกรณ์ขนาดเล็กนะครับแต่ยังพยายามตามหายักษ์อยู่ เพราะว่าจุดประสงค์อย่างที่บอกความจริงเนี่ยผมตั้งใจอยากที่จะวัดแรงกับพวกเทพเจ้าแห่งท้องทะเลพวกนี้คอนมาโกะนะครับราชาแห่งท้องทะเลตัวต่อตัวกำลังต่อกำลังก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรได้บ้างวันนี้คงต้องยอมรับความจริงแล้วก็กลับเข้าฝั่งก่อนครับไปครับพี่ชูเก็บของCaptain Dom, Yes, sir. Thank you so much. You're welcome, my friend. A little gift from Thailand. So yeah, it's our shirt that encourages catching your own, tracing your own ingredients. Thank you so much. So I'll see you in the morning. We'll see you in the morning. Thank you, sir. We'll get him. Yeah, let's do it. เดี๋ยวนี้นะครับนี่คือรถที่มารับทูน่านะครับก็มาดูว่าคนอื่นรับได้หรือเปล่าเวลาตกได้ทูน่าที่เป็นเรียกว่า commercial size เขาก็จะมาส่งพอบอกรถมารับเลยแล้วก็มารับตรงนี้เลยนะครับ Hey there, did we see some of the tunas? What's that? Oh, it's all broken down, huh? Yeah. Mind if I have a quick look? On your way? This one I'm picking up. Oh, okay, okay. I can't do this without you. Oh, yeah.เห็นตั้งแต่เยลโลฟินแม่งมีโอโทโร่อะ จริงเหรอพี่สมัยก่อนมัน เฮ้ย มี ส ด้วย มัยนั้น อันนี้ความรู้ใหม่ สมัยนั้นเยลโลฟินนี่คือแบบชูโทโร่โอโทโร่ชัดเจนเลยนะ เฮ้ยจริงเหรอเป็นไม่ได้พี่อันนี้ความรู้ใหม่จริง ยิ่งบิ๊กไอนี่มันพูดถึง คือมันใหญ่พอ มันใหญ่พอ สมัยนี้มันใหญ่ไม่พอแล้ว ครับ มันใหญ่พอนะ ว้าว มันยังเย็นมันยังแบบ อ๋อ ซึ่งจริงทูน่าจริงๆแบบพี่ก็ชอบบิ๊กไอนะ อ๋อ เนื้อเข้มข้นกว่า อ๋อคือตอนนี้มี global warming ก็ร้อนขึ้น แล้วก็ ใช่ ทูน่าโตไม่ทันเลยกลายเป็นเยลโลฟินเนี่ยเริ่มไม่ค่อยมีบิ๊กไอก็ไม่ค่อยมี แล้ว consumption เยอะด้วย อ๋อ หลักๆแต่ global warming นี่ก็เป็นปัญหาไม่ใช่แค่ทูน่านะครับปลาหลายๆตัว หลายตัวใช่ไหมครับ อืม ซึ่งแต่ละตัวทูน่าทุกตัวก็มีปริมาณน้อยลง แต่ก็จะมีเจ้าฮอนมากุโระนี่แหละที่ดูเหมือนคนซีเรียสขึ้นเรื่อง มัน การ เกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว ใช่ ร ไหม อบหนึ่งใช่คือ ครับ ตอนแรกคิดว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วคิดว่าหมดละรุ่นลูกรุ่นหลานคงไม่ได้กินแล้วล่ะ จนเดี๋ยวนี้คือรู้สึกเซนไตยูนิเวอร์ซิตี้บางที่เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วที่เขาเพาะจากไข่ได้แล้วอ่ะปกติคือ farming tuna คือการจับลูกมาโยนใส่กระ มาโย ชั นในกระชังก็คือ แต่นี้เขาสามารถแบบ raise จากไข่ได้แล้ว ซึ่งก็เป็นความหวังที่ดีของคนรุ่นหลัง แต่ถามว่าเขาจะได้กินทูน่าอร่อยๆเหมือนตอนที่พวกเราได้กินกันหรือเปล่าไม่มีทาง โอ้พี่ว่าไม่มีทางด้วย ไม่มีทางThank you. Oh, those cups are so sweet.
cast? Yeah. Yeah, sure. Gotta make bait. Okay, left side or right side? Doesn't matter. Doesn't matter, right? Going down. เช้านี้อากาศเย็นนิดนึงนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ออกข้างนอกไม่ได้เราเลยถือโอกาสอยากลองวัดพละกำลังกับสัตว์ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เริ่มต้นจะหาสัตว์ใหญ่ก็ต้องมีเหยื่อใหญ่ก่อน เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ก็ตอนนี้ก็เลยมาใช้ลองหลายเทคนิคนะครับ เหยื่อปลอมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อจิกนะครับ ตะกั่วแนวดิ่ง การจิกก็คือการสร้างแอคชั่นเพื่อให้ดูเหมือนลูกปลาบาดเจ็บเพื่อหาปลาล่าเหยื่อนะครับ ก็อยากหาปลาขนาดกลาง เพื่อมาทำเป็นเหยื่อตกสัตว์ใหญ่อีกทีหนึ่งตอนนี้พี่ชูเองก็ลองแคสอยู่นะครับ ผมก็จิกอยู่ลองทั้งสองแบบเลย มาดูว่าแบบไหนจะช่วยสร้างผลผลิตให้เราได้ See the jig on the way down. So I'm jigging a shot while Pishu is casting. We're trying different methods. Captain Dom here. You on the jig as well? Yes, sir. All right. So 2 jigs, 1 cast. So we cover different grounds of water levels. See what produces a bite. All right, we're gonna move a little. Let's find a potential spot where we can find more bait. Woo! Now? A bunch of bird on the left here. Hey guys, go ahead. Okay. You know how hard it is to catch bluefish for bait? Fish on! Hey, he on. That's a good fish. It's a good fish. Is this worm on board? Yep. Right into the well. Where are the wells back here? Okay. Go to. Nice. Oh, that's a nice fish. Oh, lose him. Leave that open. Thank you. Oh, I lost it. Oh, no, I didn't fall. Yeah. My. Oh, perfect size. Oh, shit. Oh, God, yeah. Get him in. Oh, wait, got me. Oh, get me wet. All right, that's the last one. That's all we need. There we go. There. Oh, shit, making sure that one stays on. บลูฟิชนี่มันเป็นตระกูลเดียวกับปลาอะไรครับพี่ชุ ผมก็ไม่รู้แต่มันหน้าตามันเหมือนแอมเบอร์แจ็คเหมือนกันนะดู ความผมจะบอก ใช่ไหม นะมันน่าจะเป็นตระกูลพวกคารา แต่ว่ามันมีหลายที่มากนะในโลกเนี่ยพี่ทางเมืองเมืองแขกเขาก็มีกันน่ะ อ๋อนี่ที่เราตกกันอยู่คือปลาเหยื่อนะครับปลาเหยื่อเนี่ย ที่สู้มาเนี่ยปลาเหยื่อนี่คือเอาไปเป็นอาหารได้1 มื้อเต็มๆอ่ะโอ้
โหมดนี้ไม่ยอมเลย Everybody use this model of engine นะ โอ้สวยงาม This is good size Okay เห็นไหม and this one up here Hey Yeah มาสาระนะครับว่านี่คือ Bluefish นะครับก็เป็นหนึ่งในตระกูลปลาที่พบในเขตน้ำเย็นของทะเลแอตแลนติกฝั่งนี้ได้นะครับก็หน้ามีความคล้ายกระมงหน่อยๆนะครับแล้วก็ทรงสรีระจะยาวออกมาหน่อยนะครับก็เป็นปลาที่คุณภาพเนื้อถือว่าใช้ได้ผมเองยังไม่เคยลองทานแต่ตัวเนี้ยใหญ่เกินเหยื่อไปนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูว่าเราทำเมนูได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้ทำก็เดี๋ยวกลายเป็นเหยื่อตกสัตว์ใหญ่โอ้สวยงาม Looking at their tails. Yeah. They're not going to turn around. No. And normally a cat Oh, here we go. Fred. Oh, so how does this thing fit on? Like that? Down like there, yeah. นะครับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยคือเราลอยสายออกไปแล้วนะครับจะเป็นปลาเหยื่อ Bluefish ขนาดใหญ่อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ใช้ลูกโป่งแต่ลูกโป่งหลุดไปแล้วปกติเนี่ยเวลาตกปลาเหยื่อสดอย่างเงี้ยเราจะใช้ลอกขนาดใหญ่ชอบเรียกกันเพื่อนๆว่าลอกหม้อข้าวเพราะมันมีขนาดใหญ่มากนะครับแล้วก็จะยืนสู้เบ็ดแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเราอยากที่จะวัดพละกำลังของปลายักษ์เหล่านี้เนี่ยด้วยตัวเราเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะไม่ใช้แบบนี้มันง่ายเกินไปเดี๋ยวเราจะมาสู้ปลาด้วยเข็มขัดแบบยืนนะครับก็เอาจริงๆแบบนี้ฉลาดกว่าเยอะอันนี้จะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ก็เปลืองร่างกายมากแต่ก็ถ้าอยากรู้ว่าปลาพวกนี้แรงเยอะขนาดไหนก็ต้องลองให้รู้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะต้านไหวก็เปล่าจะเละแค่ไหนรอชมครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับคือเมื่อปลากินเบ็ดแล้วเนี่ยเราจะยกลอกหม้อข้าวเนี่ยออกจากที่ปากคันแล้วก็มาล็อกด้วย2ขู่ล็อกตัวนี้ก่อนที่จะเสียบคันเข้ามาตรงนี้เลยครับก็เนี่ยคือวิธีที่ผมจะยืนสู้ปลาด้วยอุปกรณ์ขนาดใหญ่ที่ปกติปักกับเรือเพราะมันจะหยุดแต่ทางนี้ You're about to are you about to put bait on this one as well? Yeah, eventually. I got to stretch the leader out first. Okay, just give us a heads up, yeah? Yeah. Okay. Nothing but time now. Yeah. เขากลัวมันคอสไลน์ไงหูขึ้นแข็งแรง โ
have been a minke whale too, though. There's a couple of them just were around here. หลังจากที่ทนเฝ้ามาหลายชั่วโมงไม่มีวี่แววเลยครับพวกเลยตัดสินใจย้ายหมายกันดูสักรอบเพื่อตรงนั้นปลาจะมีโอกาสกินมากขึ้นครับ More than easy, eh? Go out here and then you get 30 fish. Right. When it used to be 30 fish per boat, 40 fish per boat, it was worth it. Yeah. Not worth it. Why don't you want to eat this thing? คือต้องยอมรับว่าความจริงการตกปลาเชิงเกมกีฬาไม่ได้ดีที่สุดสำหรับการถนอมปลามาใช้ อันนี้ผมอาจจะขอความรู้พี่ต่อเรื่องนี้เหมือนกันว่าในมุมของเชฟเนี่ยการถนอมมันสำคัญขนาดไหน แต่ในเกมกีฬาตกปลาเนี่ยผมชอบเปรียบเทียบอย่างนี้พี่คือผมว่าหลายคนเนี่ยที่ชอบแอดเวนเจอร์เนี่ยหรือกีฬาเอ็กซ์ตรีมเนี่ยคือชอบอะดรีนาลินใช่ไหมครับผมเองเนี่ยผมชอบเรื่องของรถเหมือนกันเพราะเวลาแบบอย่างผม Ferrari ผมอย่างเงี้ยเวลาเราไปเหยียบมิดอย่างเงี้ยมันจะเกิดความตื่นเต้นที่อะดรีนาลินหลั่งความเร็วตรงเนี้ยแต่อันเนี้ยมันไปอีกขั้นหนึ่งเพราะเทคนิคอย่างที่บอกเกมกีฬาอย่างเช่นรันแอนด์กันที่ผมบอกอะเรานั่งรอทั้งวันกราฟความรู้สึกเรามันดิ่งมันแตกต่างมันฉีกกันมากเพราะว่าขับเฟอร์เนี่ยมันยังเป็นสปีดที่เราอาจจะไปปกติสักพักหนึ่งแล้วเราเหยียบเร็วขึ้นเราคอนโทรลได้อันนี้คือตื่นตี 2ง่วงชิบเป๋งเลยไปนั่งแท้งเต้งอย่างเงี้ยบางทีครึ่งวันเพื่อรอ5 นาทีที่ทูน่ามันเริ่มขึ้นแล้วไต่เรือซัดเรือไปบางทีของกระเด็นกระดอนเขาไม่สนใจนะคือมึงพลาดเองไต่บอกว่ากูรอทั้งวันเพื่อโอกาสนี้แล้วเราต้องวิ่งไปหัวเรือตีเบ็ดแล้วทำระยะให้ได้พลาดคือพลาดรวยให้ตายก็ซื้อโอกาสที่จะตีเบ็ดครั้งนั้นกลับมาไม่ได้เนี่ยOkay, Listen! All right, I'm ready. Ready? Yeah, okay. Okay, man? Good? No, it's got to be shorter. Be tighter. It's moving around. I can't squat on it yet. Listen, I got a flyer out there. I got to maneuver on. You're gonna have to help out. All right. Yeah, I'm good. ได้ครับได้อยู่ตอนนี้ได้แล้วมันขยับไปขยับมากันมือเขาหายงง It's just still kind of wobbling. Okay, I'm good for now. Yeah, this thing. Is it on the wrong way? No, it's on. It's just not tight. It's not tight enough. Oh yeah. Moving up. Okay, there we go. Ooh, here we go. I don't. That's not my glove. Maybe you know. Is he in the white yet? Oh no! No! He's coming in! Yep, he's tight. Oh yeah. He's tight. That scared me. He's swimming back in. This is a monster. เป็นไปได้ Head shake coming. I'm gonna go overboard. Wow! Power! Oh.
Seems like he wants to go. Ah! หนักมากครับ จะไปก็ไปแล้ว Swimming towards us. He's still tight. Yeah? Okay. He's not swimming towards you then. Sort of is. He's giving me the ability. Going side to side is what's happening. He's trying to figure out which way he can get away from you. Using the current. Ay! Ah! ไม่น่าเชื่อจะมีสัตว์ทะเลที่จะมีพละกำลังแบบนี้ สิ่งที่อยู่ในน้ำนะครับ มีโอกาสเยอะมากที่น้ำหนักเยอะกว่าผมทวีคูณ ประมาทไม่ได้ ต้องใส่ถุงมือนะครับ เอามือจับสายถ้าเข้าสวนมามีโอกาสนิ้วถูกบาดขาดได้เลย Wow, look at this power พละกำลังมหาศาลโอ้โหนะครับผมใช้น้ำหนักตัวถ่วงไว้ นี่คือสิ่งเดียวที่ควรจะทำเขาบอกว่าในการเปรียบเทียบนะครับ การสู้ทูน่าเนี่ยมันสู้เหมือนวิ่งมาราธอนเพราะว่าทูน่าไม่หมดแรงง่ายถ้าการตกปลาแบบนี้นะครับต้องพยายามเตือนสติตัวเองมันไม่เหมือนการตกปลาแบบอื่นใครที่เป็นนักตกปลาเนี่ยถ้าไม่เข้าใจหลักการเนี่ยมักจะอดไม่ได้ที่จะใช้แรงไปดึงคันบอกเลยแขนหักครับถ้าดึงคันเนี่ยต้องใช้น้ำหนักตัวถ่วงอย่างเดียวการต่อสู้ที่กำลังขาสำคัญมากครับI think I just pissed her off ผมว่าผมทำให้เขาโกรธนะไปหมดกันยืนสู้มาก็ได้ใช่Line snap or what? Yeah, take you off. Swallow it. Totally swallow it. Easy with that. Slide it back and forth here. Slide it out. Got no tension on there right now. Pinch your fingers off on it. Hey, did I? Take you off. Yeah, take off. Swallow it. Oh. Swallow it. See how it's all shaped up? Yeah. Swallow the hook. Was that something I did wrong? No. Nothing you can do, buddy. He swallowed the bait. So it's going back and forth on his teeth. He changed directions too many times. That last run pulled it across a tooth and that was it. So it happens.
ไอ้แปลที่กัปตันออมพูดให้ฟังนะครับ คือเทคนิคไม่ได้ผิดอะไร อุปกรณ์ไม่ได้ผิดอะไร เป็นความซวยที่ว่าปลาตัวเมื่อกี้กลืนเหยื่อลงไปกลืนบลูฟิชตัวขนาด2กิโลลงไปนะครับ แล้วก็สายเนี่ยถูกับฟันทูน่าเหมือนจะไม่มีฟันแต่มีนะ แล้วก็ถูไปถูมาถูไปถูมาจังหวะสลับกลับตัวเมื่อกี้สายช็อครับไม่ไหวครับขาด Steal a rock. Steal a rock. Like, oh, yeah. What power โอ้พี่ครับไอ้ท่าเนี้ยเขาเรียก Circle of Death คือพอมันม้วนอ่ะแล้วมันพาหรือว่ามาพันกันเละเลยกลาย เคย เป็น มี ว่าแบบ ถ่ายติดไว้ป่ะครับ เคยมีถ่ายติดไว้ป่ะไอ้เซอร์เคิลก็เนี่ย ประจำที่เจอตลอดคือต้องเตรียมใจเลยอ่ะ นี่รอดูเลย ส่วนใหญ่อ่ะผมเองจะแบ่งเป็นเฟสคือแล้วแต่ขนาดปลาแต่ยิ่งใหญ่เนี่ยคือก๊อกแรกอ่ะคือเขายังไม่รู้ตัว บางทีเขาไปเฉยๆเขาก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่าเขาโดนเบ็ด ต่อให้เราเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้เรื่องหรอ ไม่รู้ตัว แล้วเราลากเขาเข้ามา บางคนที่อยากจะเอาถนอมเนื้อจริงๆอ่ะเขาจะพยายามปิดเกมตอนต้นแล้วบางทีเลยต้องเตรียมฉมวกคือถ้าเกิดขึ้นมาแล้วรอดได้อ่ะแทงปั้งจบ แต่ถ้าเขาขึ้นมาเขารู้ตัวแล้วอ่ะเหมือนก๊อก2เกิดขึ้นคราวเนี้ยความกลัวเกิดขึ้นกับตัวเขาเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในการสู้เบ็ดแบบฉับพลันเลย แล้วนี่พี่เวนนี่เคยได้ยินไหมครับว่าทูน่าทำไมทูน่าไม่เหมือนปลาอื่นมากๆในการว่ายอ่ะพี่เคยเห็นปะคือหางปลาอื่นเขาจะว่ายอย่างนี้ใช่ไหมครับทูน่ามันจะสะบัดเนี้ย ใช่ใช่ใช่ แล้วครีบเขาถ้าสังเกตดีๆอ่ะครับด้านบนเวลาเราอิเคจิเมะหรือว่าเวลาเขาว่ายอ่ะมันจะมีการกระพริบวงกระพริบขึ้นเคยเห็นไหมครับครีบข้างบนตรงเนี้ยกับไอ้ริ้วๆสีเหลือง อ๋อนี่ไม่ เล็กๆอ่ะ เคย ตรงเนี้ยพี่เขาบอกว่าในร่างกายคนเราอ่ะเวลามีการเสื่อมเสียในเรื่องของอะไรก็ตามอย่างเช่นกล้ามเนื้ออักเสบอย่างเงี้ยเราจะปล่อยเซลล์เม็ดเลือดขาวเข้าไปซ่อมแซม ครับ เนื้อเยื่อที่คล้ายๆกันเป็นลิมโนดอะที่อยู่ในเซลล์เม็ดเลือดขาวของเราอะครับอยู่ในครีบทูน่าซึ่งจะทยอยเข้าไปซ่อมครีบเขาอะเพื่ออัดฉีดความเร็วอะเขาทำลายกล้ามเนื้อทีละนิดทีละนิดตลอดเวลาเราใช้ตัวนี้เข้าไปซ่อมทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในปลาที่ทั้งเร็วและอึดที่สุด แล้วปลาอื่นอะจะตีโค้งอย่างเงี้ยมันจะต้องตีโค้งอย่างนี้ทูน่าเนี่ยเหมือนที่เขาบอกว่า black bullet ที่พี่บอกอะคือพอหักครีบมันกลายเป็นเจ็ตที่ฟึบเลยกลายเป็นโครงสร้างเขาเนี่ยแล้วเขามีเลือดอุ่นที่สามารถไปอัดฉีดตรงนั้น ก็เลยเป็นกลับไปเรื่องการถนอมที่เราใช่มันเป็นปลาที่แบบมันยากมากแล้วคือถามว่าอ่ะถ้าเกิดเราใช้ลอกหม้อข้าวแล้วก็ในความชอบจะขิงของผมแล้วกันถ้าเราใช้ลอกหม้อข้าวแล้วเราสลับกันอัดยืนใช้เหยื่อใหญ่ๆใช้ลอกใหญ่ๆแล้วยืนพื้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่อย่างผมอ่ะผมอยากจะใช้อุปกรณ์ที่เล็กที่สุดแล้วไปแลกหมัดกับเขาไงไปไฟไปใช้เหยื่อปลอมตีแล้วอยากปิดเกมด้วยคนเดียวไอ้เนี่ยแหละโคตรยากพี่หลายๆคนร่างกายไม่ไหวผมเองต้องไปเตรียมเข้ายิมเตรียมออกกำลังกายเพื่อไปเจออะไรแบบ ข นี้ นาดนั้นเลยเหรอ ใช่พี่เพราะพี่คิดดูถือน้ำหนักหลังพี่เล่นชักเขย่อกับอะไรสักอย่างที่น้ำหนัก200 โลอ่ะบางคนซ้อมมีคนญี่ปุ่นคนหนึงเป็นนักตกปลาชื่อโมกิเป็นนักตกปลาในตำนานเลยเขาอ่ะซ้อมเพื่อไปตกทูน่าเนี่ยโดยการให้รถกระบะขับเพื่อเขาล้างไว้ อันนี้เรื่องจริงก็พยายามไม่ลงก็ปรับแดร็กให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ make sense น่ะซึ่งถ้าเกิดเราแบบอยากจะแลกหมัดตัวต่อตัวกับปลาบางทีเราต้องยืนรั้งอย่างนั้นน่ะ3 ชั่วโมงเกิดขึ้นได้เป็นอะไรที่มันค่อนข้างเดือดมากแล้วแบบ อันนี้คือเกม fishing ใช่ซึ่งเอาจริงๆในการถนอมวัตถุดิบก็อันนี้คงต้องกลับมา มันก็แตกต่างกับ ใช่ครับ กับ commercial fishing จริงเนาะเพราะ commercial fishing จริงเขาลอกไฟฟ้าแล้วเขาดึงปลื้ดแป๊บเดียวขึ้นเลยอ่ะ จังหวะนั้นที่สายเบ็ดขาดใจของผมแทบแตกสลายความตั้งใจที่ข้ามโลกข้ามน้ำข้ามทะเลมาวันนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะมีโอกาสได้ตกปลาในทริปนี้ครับพวกเราทำไม่สำเร็จมันมีคำพูดที่เขาว่ากันว่าปลาที่หลุดไปมักใหญ่เสมอแต่ผมสัมผัสได้ว่าเมื่อเทียบกับฮอนมากุโระตัวอื่นที่เราได้ปะมือในทริปนี้ตัวนี้นั่นใหญ่มากๆและพวกเราก็ได้พลาดโอกาสนั้นไปแล้วครับผมเองก็ไม่รู้เมื่อไหร่หรือจะมีโอกาสอีกหรือเปล่าที่ผมจะได้กลับมาแก้มือและปะมือ
กับราชาแห่งท้องทะเลที่มีขนาดแบบนี้อีก แต่ยังไงก็ตามทริปนี้ผมก็ยังได้เจอกับมิตรภาพดีๆ ได้เจอกับเพื่อนคนไทย ได้เจอกับกัปตันที่เต็มไปด้วย energy ความสนุกความดุดัน และความซีเรียสและแพชชั่นที่จะตามหายักษ์ใหญ่ตัวนี้ แล้วมันทำให้ผมได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม ได้เห็นวัฒนธรรมที่แปลกใหม่ และได้รู้จักกับราชาแห่งท้องทะเลตัวนี้ มากขึ้นหลายเท่าเลยครับ Thank you so much. You're welcome, sir. You're welcome. Yeah, buddy. Always a pleasure. Okay, well, till next time. สวัสดีครับ Arigato. That's the only Japanese I know. Oh, yeah, please. ผมภูมิใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิต ผมได้มาที่นี่ และได้เอาเรื่องราวแห่งความทรงจำกลับมาเล่าให้ทุกคนฟัง เป็นไงครับพอได้ไหมทำคนเดียวยากนิดนึงครับ แต่ถ้าใครรู้จักผมดีนะครับ จะรู้ว่าทริปเนี้ยมันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น แล้วอันเนี้ยคือความเชี่ยวชาญของไต่ด้วยว่าระยะเท่าไหร่คือเข้าไปก็ทูน่าไม่ตกใจ แต่คนตีเบ็ดตีถึง อยู่ไกลไปผมตีไม่ถึง ตีไม่ถึงก็เสียโอกาส อยู่ใกล้ไปทูน่ากลัวเสียงเรือทูน่าลงสวีทสปอตแม่งอยู่ตรงไหน แล้วตีไปมันโดดงับมั่วซั่วกันอย่างเงี้ยมันจะงับตะขอเราก็ติดพอดีหรือเปล่า ก็ต้องลุ้นอีก โอกาสติดอาจบางทีไม่ถึง 30%ติดเบ็ดแล้วจะเย่อมันเข้ามาได้อีกหรือเปล่า ก็ต้องลุ้นอีก พอเย่อเข้ามาบางทีผ่านไป3ชั่วโมงมาเจอ Circle of Death ข้างเรือหลุด โอ้นั้นแบบใจสลายอ่ะ โอ้พี่จะบอกว่าสถานการณ์นะผมก็มีเจอนี่แหละที่แบบเย่อไปสักพักเป็นชั่วโมงแล้ว สายมันสีกับฟันทูน่าดันกินเหยื่อเกินไปขาด โอ้เสียดาย เยอะพี่มันเย นี่ อะ ก็คือนี่เป็นแบบประสบการณ์ใหม่แบบความรู้ใหม่มากเลยนะ คือจากปากของคนตกปลาคือพี่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันแบบไม่งยากอย่างนี้เลยนะ พี่ผมอยากให้พี่เห็นภาพมากเลยแล้วเนี่ยก็เลยเป็นหนึ่งในเหตุที่สำหรับผมเองอ่ะบอสตันอ่ะยังจบไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าตัวที่ผมได้อะมันยังขนาดแบบประมาณสักผมว่าประมาณ40 โล 43 นิ้วอ่ะพี่ประมาณกี่โลประมาณ40 โลกันเนาะ ก็ถือว่าเล็กสำหรับบอสตันนะ ใช่เล็กเลยคือไม่ใช่ไซส์ขายด้วย คือไซส์ recreational เก็บมากินได้ ผมเลยต้องลงทุนน่ะบินไปอีกปีหนึ่งอ่ะอีกปีหนึ่งแยกไปเลยต้องออกเข้าฤดูกาลแล้วบินไป PEI เพื่อพยายามไปพิชิตยักษ์ที่ผมจะแฮปปี้ขนาดมันให้ได้อ่ะ ถ้าไม่ได้ทูน่าก็กินหอยแมงภู่เยอะๆแล้วกันอยากให้ไม่งอร่อย
มันสีกับฟันทูน่าดันกินเหยื่อหรือเกินไปขาด ใช่ ผมเลยต้องลงทุนนะบินไปอีกปีหนึ่งอะบินไป PEI เพื่อพยายามไปพิชิตยักษ์ที่ผมจะแฮปปี้ขนาดมันให้ได้อะฮอนมาโกะเนี่ยมีความสำคัญต่อสายอาชีพพี่มากน้อยขนาดไหน ต้องเรียกเขาว่าเป็นผู้มีบุญคุณซะมากกว่า จะไปทานซูชิเกรดไหนก็ตาม ในไงร้านนั้นก็ต้องมีทูน่า เราจะได้เห็นไคจูราชาแห่งท้องทะเลโอ้ยไปแล้วมา Come on โอ้